ทารกน้อยถูกลอยน้ำไปกับกระจาดทองคำกลายเป็นเด็กหนุ่มเติบโตขึ้นท่ามกลางสายน้ำศักดิ์สิทธิ์สิงห์นาทีผู้ริขิตให้กลับมาทวงคืนความยุติธรรมท่ามกลางเวทมนต์ดำการต่อสู้ของแม่มดและความมืดที่คุกคามแผ่นดินเขาถูกกำหนดให้เป็นผู้ปลดปล่อยเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรเขาจะกอบกู้บ้านเมืองจากศาสตร์มืดนี้ได้อย่างไรรับชมในสีนาทีบุตรแห่งทาราคีรีนครกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ที่เรียกว่าสีคีรีนครพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ทรงครองราชย์ด้วยความเที่ยงธรรมมีพระมเหสีสิรินทราผู้เป็นที่รักของประชาชนและปีชาสามารถทั้งสองปรารถนาที่จะมีบุตรเพื่อสืบทอดราชบัลลังก์หลังจากการเฝ้ารอมาเนิ่นนานความปรารถนาก็สำเร็จพระมเหสีให้กำเนิดบุตรชายในคืนจันทร์เพ็ญเด็กน้อยผู้นี้มีรอยปานรูปจันทร์เสี้ยวบนหน้าอกการกำเนิดของเจ้าชายนำความยินดีมาสู่ราชสำนักเพราะว่าความเงียบงันที่น่ากลัวค่อยๆคลืบคลานเข้ามาเมื่อโหนหลวงเปิดเผยคำทำนายลึกลับว่าเจ้าชายน้อยจะนำพาความรุ่งเรืองมาสู่อาณาจักรแต่เขาจะกลายเป็นผู้โค่นล้มผู้ถือของบัลลังก์แม้คำทำนายจะไม่ชัดเจนแต่ความสงสัยเริ่มเกาะกินใจพระราชาและอีกด้านของราชสำนักพระเทวีสนมสุจิตราซึ่งแท้จริงแล้วนางคือแม่มดที่แฝงตัวเข้ามาเพื่อหวังอำนาจเริ่มวางแผนร้ายนางรู้ว่าเจ้าชายน้อยคือภัยต่อเป้าหมายของนางจึงหลอกลวงพระราชาด้วยคาถาอาคมสนมสุจิตราปั่นหัวพระราชาให้เชื่อว่าเจ้าชายน้อยไม่ใช่บุตรที่แท้จริงแต่เกิดจากการรอบเป็นชู้กับชายอื่นพระราชาซึ่งถูกคาถามืดครอบงำจิตใจตัดสินใจสั่งให้กำจัดเจ้าชายเพื่อป้องกันภัยในอนาคตคืนนั้นเมื่อความมืดเข้าปกคลุมท้องฟ้าพระมเหสีสิรินทราร่ำไห้ด้วยหัวใจที่แตกสลายเมื่อพระราชาทรงมีพระบัญชาให้นำเจ้าชายไปลอยน้ำขุนนางผู้ภักดีแต่ไม่อาจขัดคำสั่งจำต้องอุ้มทารกน้อยใส่กระจาดทองคำภายในกระจาดวางด้วยผ้าไหมลายดอกไม้และสัญลักษณ์ราชวงศ์กระจาดทองคำถูกปล่อยลงสู่สายน้ำนาทีสีในคืนที่เงียบสงัดกระแสน้ำพัดพากระจาดออกไปไกลจากสีคีรีนครในขณะที่กระจาดลอยหายไปในความมืดพระเทวีสุจิตรายืนมองอยู่ในเงามืดริมแม่น้ำดวงตาของนางเปล่งประกายแห่งความพึงพอใจนางมั่นใจว่าอุปสรรคสำคัญต่อแผนการชั่วร้ายได้หมดสิ้นไปแล้วกระจาดทองคำที่ใส่เจ้าชายน้อยไว้ถูกสายน้ำนาทีสีพัดออกไปไกลเนื้อสายน้ำที่เย็นเยือกลมหนาวพัดผ่านราวกับเสียงกระซิบจากเทพเทวาทว่าไม่มีสิ่งใดสามารถทำร้ายเด็กน้อยในกระจาดทองคำในสายน้ำไหลเอื่อยได้นำพากระจาดผ่านโขดหินป่าเขาและหมู่บ้านเล็กๆริมน้ำเมื่อเวลาผ่านไปสายน้ำก็พัดพากระจาดเข้าสู่ป่าลึกของอาณาจักรพันธนีดินแดนที่เวทล้อมด้วยหมอกหนาและความลึกลับไม่มีใครกล้าเข้ามายังพื้นที่แห่งนี้เว้นเสียแต่นักเดินทางผู้กล้าในป่าลึกนั้นมีกระท่อมเล็กๆตั้งอยู่ริมลำธารกระท่อมหลังนี้เป็นของพระฤาษีนาทีเทพฤาษีผู้โด่งดังในความรอบรู้ด้านเวทมนต์พระฤาษีกำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ริมลำธารเมื่อจิตสัมผัสถึงพลังบางอย่างที่แผ่กระจายออกมาจากสายน้ำพระฤาษีลืมตาขึ้นมองไปยังลำธารเบื้องหน้าและเห็นกระจาดทองคำลอยเข้ามาใกล้พระฤาษีลุกขึ้นเดินไปยังฝั่งน้ำและใช้ไม้เท้าช่วยดึงกระจาดเข้ามาใกล้เปิดดูภายในสิ่งที่พบคือทารกน้อยที่กำลังหลับสนิทลอยป่านจันทร์เสี้ยวบนหน้าอกของเขาส่องแสงวาบเล็กน้อยในขณะที่พระฤาษีมองดูเด็กน้อยทันใดนั้นท้องฟ้าก็ปรากฏสายรุ้งจาง
ราวกับเป็นสัญญาณจากเบื้องบนพระฤาษีรู้ทันทีว่าเด็กคนนี้ไม่ได้มาโดยบังเอิญเขาคือผู้ถูกลิขิตให้มีชะตาอันยิ่งใหญ่พระฤาษีตั้งชื่อให้เด็กน้อยว่าสีนาทีตามชื่อของแม่น้ำนาทีสีที่พัดพาเขามาและเริ่มเลี้ยงดูเด็กน้อยด้วยความรักเหมือนบุตรของตนเองในแต่ละวันสีนาทีเติบโตขึ้นท่ามกลางธรรมชาติเรียนรู้วิถีแห่งสายน้ำพลังลึกลับของป่าลึกและศาสตร์เวทมนต์จากพระฤาษีขณะที่สีนาทีมีความสุขในอาสมเล็กๆแห่งนี้ทางด้านแม่มดสุจิตราในสีคีรีนครกับเริ่มสัมผัสได้ถึงสิ่งผิดปกตินางใช้กระจกวิเศษสอดส่องไปทั่วอาณาจักรเล่นนางก็เห็นเงาของเด็กชายที่อยู่ในกระจาดลอยหายไปในป่าลึกแม่มดกดเกี้ยวนางเรียกสมุนปีศาจออกมาและสั่งให้พวกมันออกตามหาเด็กชายไม่ว่าจะต้องใช้เวลาเท่าใดก็ตามสมุนปีศาจเหล่านี้จึงเริ่มกระจายตัวออกไปทั่วเพื่อทำตามคำสั่งของนายหญิงในขณะเดียวกันสีนาทีกลายเป็นเด็กชายที่สง่างามเขาสนุกกับการวิ่งเล่นริมลำธารและปีนต้นไม้ในป่าความสามารถพิเศษเริ่มปรากฏในตัวเขาสามารถเรียกสายน้ำให้ไหลไปในทิศทางที่ต้องการได้และเสียงของเขาราวกับสามารถพูดกับสัตว์ในป่าได้สีนาทีเติบโตขึ้นในอาสมของพระฤาษีนาทีเทพเด็กหนุ่มผู้นี้มีร่างกายกำยำใบหน้าเป็นประกายแห่งปัญญาและจิตใจที่บริสุทธิ์แม้จะไม่รู้ชาติกำเนิดที่แท้จริงแต่เขาก็ซึมซับความรู้และสติปัญญาจากพระฤาษีผู้เป็นทั้งครูและบิดาในทุกเช้าสีนาทีจะตื่นขึ้นมาเพื่อฝึกฝนร่างกายและจิตใจพระฤาษีสอนเขาให้เชื่อมโยงกับธรรมชาติเข้าใจพลังของสายน้ำและความสงบของลมฟ้าสีนาทีเรียนรู้วิชาการต่อสู้ด้วยกระบวนท่าดาบที่ลื่นไหลราวกับสายน้ำและศึกษาเวทมนต์โบราณที่สามารถควบคุมน้ำให้เป็นอาวุธได้วันหนึ่งขณะที่สีนาทีกำลังฝึกกระบวนท่าดาบริมลำธารสายน้ำที่เคยสงบกับเริ่มกระเพื่อมอย่างผิดปกติกระแสน้ำหมุนวนเป็นเกลียวคลื่นแม้ลมจะนิ่งสนิทพระฤาษีเดินออกมาจากกระท่อมพร้อมกับบอกให้สีนาทีเตรียมตัวเพราะเขาสัมผัสได้ถึงพลังแห่งความมืดที่คืบคลานเข้ามาใกล้ในเย็นวันนั้นท้องฟ้ากลับมืดครึ้มแม้ดวงอาทิตย์ยังไม่รับขอบฟ้าหมอกหนาเริ่มปกคลุมป่าลึกจนไม่เห็นทางพระฤาษีให้สีนาทีตั้งสมาธิและใช้พลังเวทที่เขาได้ฝึกฝนมาเพื่อเฝ้าระวังพวกเขาทั้งสองเฝ้ารอเงียบๆอยู่ในอาสมทันใดนั้นเสียงคำรามดังก้องป่าดังสายฟ้าฟาดความมืดแทรกตัวเข้ามาพร้อมกับเงาร่างของสมุนปีศาจที่มีรูปร่างบิดเบี้ยวและหน้าหวาดกลัวพวกมันมีตาแดงกำเล็บยาวแหลมและเดินย่ำดินราวกับจะกลืนกินทุกสิ่งสมุนปีศาจเหล่านี้ได้รับคำสั่งจากแม่มดสุจิตราเพื่อตามหาและทำร้ายสีนาทีไม่ยอมหนีเขายืนหยัดอยู่หน้าพระฤาษีพร้อมดาบเล่มหนึ่งในมือเมื่อสมุนปีศาจพุ่งเข้ามาสีนาทีใช้กระบวนท่าที่พระฤาษีสอนดาบของเขาขีดผ่านเงามืดราวกับแสงสว่างตัดกับความมืดกระแสน้ำในลำธารพุ่งขึ้นสูงกลายเป็นกำแพงน้ำที่ขวางศัตรูไว้สมุนปีศาจคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวพวกมันรวมตัวกันและสร้างพายุหมอกเพื่อบดบังสายตาแต่สีนาทีไม่หวาดกลัวเขายืนสงบนิ่งและหลับตาใช้พลังแห่งจิตสัมผัสตำแหน่งของศัตรูเขาร่ายมนต์เรียกสายน้ำให้พุ่งออกไปเหมือนหอกคมที่แทงทะลุร่างของปีศาจการต่อสู้ดำเนินไปจนถึงยามค่ำคืนสมุนปีศาจถูกทำร้ายจนหมดสิ้นหมอกหนาๆค่อยจางหายไปท้องฟ้ากลับมาแจ่มใสดังเดิมพระฤาษีมองสีนาทีด้วยสายตาแห่งความภาคภูมิใจเขาเห็นว่าเด็กชายที่เขาเลี้ยงดูมาเริ่มเติบโตเป็นผู้กล้าที่แท้จริงหลายปีผ่านไปสีนาทีกลายเป็นชายหนุ่มผู้กล้าหาญเขาเชี่ยวชาญในศาสตร์แห่งการต่อสู้และเวทมนต์น้ำพระฤาษีนาทีเทพถ่ายทอดให้การฝึกฝนอย่างไม่ลดละแถ
ทำให้เขากลายเป็นนักรบผู้สมบูรณ์แบบทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณในคืนหนึ่งที่ดวงจันทร์เต็มดวงสีนาทีฝันถึงภาพที่แปลกประหลาดเขาเห็นเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยผู้คนแต่งกายงดงามท่ามกลางความงามนั้นกับมีเงามืดปกคลุมเขาเห็นร่างของสตรีนางหนึ่งผู้มีดวงตาสีแดงเจิดจ้าร่างนั้นยืนอยู่เหนือยอดเขาสูงพร้อมเสียงหัวเราะเย้ยหยันเมื่อเขาตื่นขึ้นพระฤาษีจึงร่ายมนต์ทำนายความฝันและได้เห็นว่าสีนาทีเป็นบุตรของพระมเหสีสิรินทราแห่งสีคีรีนครผู้ถูกพรากจากอ้อมอกแม่ตั้งแต่ยังเป็นทารกและผู้หญิงในความฝันนั่นคือพระเทวีสุจิตราแม่มดผู้ชั่วร้ายที่เป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดสีนาทีตัดสินใจเดินทางกลับสีคีรีนครเพื่อตามหาความจริงเกี่ยวกับครอบครัวและชาติกำเนิดของเขาแต่เส้นทางกลับเต็มไปด้วยอุปสรรคเมื่อข่าวการปรากฏตัวของเขามาถึงพระเทวีสุจิตรานางรู้ทันทีว่าสีนาทียังมีชีวิตอยู่และตอนนี้กำลังเป็นภัยต่ออำนาจของนางพระเทวีสุจิตราเรียกพวกสมุนปีศาจและสร้างกับดักรอบป่าศักดิ์สิทธิ์หวังว่าจะหยุดสีนาทีไม่ให้ไปถึงสีคีรีนครในขณะที่สีนาทีเดินทางเขาพบว่าธรรมชาติรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไปต้นไม้ใหญ่กลายเป็นต้นไม้แห้งกรอบสายน้ำใสสะอาดกลายเป็นน้ำขุ่นข้นมีเพียงลำธารบางส่วนที่ยังตอบสนองต่อพลังของเขาในที่สุดสีนาทีก็เผชิญหน้ากับพระเทวีสุจิตราในลานหินกลางป่าศักดิ์สิทธิ์นางปรากฏตัวในชุดสีดำสนิทดวงตาแดงฉานและถือคาถาที่มีอัญมณีสีม่วงนางหัวเราะอย่างเย้ยหยันและร่ายมนต์สร้างหมอกหนาดำปกคลุมลานหินสีนาทีตั้งสมาธิเขาจำคำสอนของพระฤาษีได้ดีว่าความสงบคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดเขาใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ในมือและพลังน้ำสร้างกระแสน้ำวนรอบตัวเพื่อสลายหมอกดำแต่แม่มดสุจิตราไม่ปล่อยให้เขาตั้งตัวนางไร้มนต์ส่งสายฟ้ามืดพุ่งเข้ามาสีนาทีใช้สายน้ำสร้างโล่ป้องกันการต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดสีนาทีใช้ทักษะดาบและเวทมนต์ผสานกันเขาสร้างลำธารน้ำพุ่งทะลวงกำแพงมืดของแม่มดแต่แม่มดเองก็แข็งแกร่งนางสร้างภาพลวงตาเป็นรูปร่างของพระฤาษีที่ดูเหมือนกำลังจะเจ็บปวดหวังจะทำร้ายจิตใจของสีนาทีแม้ภาพลวงตาจะทำให้เขาลังเลแต่สีนาทีรวบรวมสติเขาใช้พลังน้ำสะท้อนภาพลวงตาและมองเห็นความจริงเมื่อแม่มดเผยจุดอ่อนสีนาทีพุ่งเข้าหาและใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ตัดคาถาของนางอัญมณีสีม่วงแตกกระจายเป็นเสียงกรีดร้องของแม่มดดังก้องไปทั่วลานหินพลังของแม่มดค่อยๆสลายไปพร้อมกับหมอกดำนางซุดตัวลงกับพื้นและกลับคืนสู่ร่างของหญิงชราอ่อนแอสีนาทีไม่ได้ฆ่านางเขาเลือกที่จะปล่อยให้นางได้รับโทษตามชะตากรรมเมื่อหมอกจางหายสีนาทีพบว่าลานหินที่เคยมืดมนกลับกลายเป็นพื้นที่สดใสต้นไม้เริ่มผลิใบใหม่และสายน้ำกลับมาใสสะอาดราวกับสะท้อนชัยชนะของเขาหลังจากชัยชนะเหนือแม่มดสุจิตราสีนาทีเดินทางต่อไปยังสีคีรีนครเส้นทางนี้เต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติที่ฟื้นคืนชีพดอกไม้ผลิบานและเสียงนกร้องดังก้องป่าเหมือนโลกกำลังเฉลิมฉลองความสำเร็จของเขาเมื่อเข้าใกล้สีคีรีนครสีนาทีพบกับความเปลี่ยนแปลงอย่างประหลาดเมืองที่เคยรุ่งเรืองกับเงียบเหงาบ้านเรือนทรุดโทรมและประชาชนก็มีสีหน้าเศร้าหมองทุกคนหวาดกลัวและไม่กล้าออกมาพูดคุยมากนักพวกเขาเล่าให้สีนาทีฟังถึงความโหดร้ายของผู้ครองบัลลังก์คนปัจจุบันหลังจากแม่มดสุจิตราขึ้นสู่อำนาจนางใช้เวทมนต์ครอบงำพระราชาและขุนนางเปลี่ยนสีคีรีนครให้เป็นดินแดนแห่งความมืดการเก็บภาษีเพิ่มขึ้นหลายเท่าชาวบ้านถูกบังคับให้ทำงานหนักโดยไม่มีความหวังนางตั้งตัวเป็นผู้ปกครองแท้จริงและกดขี่ผู้คนด้วยความโหดเหี้ยม
ศรีนาทีเริ่มเข้าใจว่าชะตากรรมของเขาคือการปลดปล่อยดินแดนนี้จากความมืดเขาตัดสินใจเดินทางไปยังพระราชวังแม้จะเต็มไปด้วยอันตรายและกับดักจากผู้สมรู้ร่วมคิดของแม่มดทว่าความตั้งใจของเขาแน่วแน่ เมื่อเขาเข้าสู่เขตพระราชวังศรีนาทีพบว่าอาคารที่เคยงดงามกลับกลายเป็นปราสาทสีดำหมอกลอยปกคลุมทั่วบริเวณเสียงคำรามของอสูรร้ายดังก้องพระราชวังนี้กลายเป็นที่สิงสถิตของความมืดศรีนาทีเดินลึกเข้าไปและพบกับสิ่งที่ไม่คาดฝันณห้องขังลึกใต้ดินที่ซ่อนอยู่ภายในนั่นคือสถานที่ที่แม่มดสุจิตราขังพระมเหสีสิรินทราผู้เป็นมารดาที่แท้จริงของเขาไว้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาพระมเหสีถูกกักตัวโดยไม่ได้รับความช่วยเหลือนางยังคงมีความหวังและเชื่อว่าวันหนึ่งบุตรของนางจะกลับมาช่วยเมื่อศรีนาทีพบพระมเหสีความรู้สึกบางอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนพุ่งพ่านในใจเขาแม้จะไม่เคยพบกันมาก่อนแต่สายสัมพันธ์ของแม่และลูกก็ไม่อาจลบเลือนเขาปลดปล่อยนางจากพันธนาการและพานางขึ้นสู่แสงสว่างเสียงลือถึงการกลับมาของผู้สืบทอดราชบัลลังก์แพร่กระจายไปทั่วศรีคีรีนครประชาชนที่เคยหมดหวังเริ่มรวมตัวกันรอบพระราชวังพวกเขาพร้อมใจกันสนับสนุนศรีนาทีในการล้มล้างอำนาจมืดเมื่อพระราชาผู้ถูกมนต์สะกดของแม่มดสุจิตราออกมาพบศรีนาทีในตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวดศรีนาทีไม่ได้มองพระราชาในฐานะศัตรูแต่เป็นบิดาผู้ถูกความมืดครอบงำเขาใช้พลังน้ำศักดิ์สิทธิ์สร้างสายทานที่บริสุทธิ์ชำระล้างมนต์สะกดที่พันธนาการพระราชาทันทีที่มนต์สะกดถูกทำลายพระราชาก็กลับมาเป็นคนเดิมเขาร้องไห้เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและขอโทษต่อประชาชนที่เขาปล่อยให้ความชั่วร้ายครอบงำเมืองศรีนาทีช่วยฟื้นฟูพระราชาและให้กำลังใจประชาชนในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายพวกเขาร่วมมือกันล้างความมืดออกจากศรีคีรีนครพระราชวังที่เคยเป็นที่สิงสถิตของปีศาจถูกเปลี่ยนกลับเป็นที่แห่งแสงสว่างเมื่อศรีนาทีช่วยปลดปล่อยพระราชาและคืนแสงสว่างให้กับศรีคีรีนครทุกคนต่างยินดีกับชัยชนะครั้งสำคัญแต่ลึกลงไปในจิตใจของศรีนาทีเขารู้ว่ายังมีพลังมืดหลงเหลืออยู่แม้แม่มดสุจิตราจะพ่ายแพ้แต่เวทมนต์ชั่วร้ายของนางยังแทรกซึมในบางส่วนของแผ่นดินวันหนึ่งขณะที่ศรีนาทีกำลังเดินทางไปยังศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ในป่าลึกเพื่อตรวจสอบความผิดปกติเขารับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนของพื้นดินและเสียงคำรามดังก้องจากปลายพิภพป่าเขียวขจีเริ่มแปรเปลี่ยนดอกไม้เหี่ยวเฉาต้นไม้กลายเป็นสีดำสนิทเขาพบว่าพลังมืดนั้นไม่ได้มาจากแม่มดสุจิตราที่สิ้นพลังไปแล้วแต่เป็นสิ่งที่อยู่เหนือเธอเทพีแห่งเงามืดผู้ถูกปลุกขึ้นมาโดยมนต์ของแม่มดเทพีองค์นี้เป็นจิตวิญญาณโบราณที่ถูกกักขังมานานนับศตวรรษในอุโมงค์รับใต้ศาลเจ้านางได้รับพลังจากความกลัวและความสิ้นหวังของผู้คนในศรีคีรีนครศรีนาทีเดินทางลึกเข้าไปในอุโมงค์ลับเพื่อต่อสู้กับเทพีแห่งเงามืดสถานที่นั้นมืดสนิทและเต็มไปด้วยเสียงกระซิบของความหวาดกลัวเมื่อเขาเข้ามาถึงห้องโถงใหญ่เทพีปรากฏตัวขึ้นนางเป็นร่างสูงใหญ่สวมอาภรณ์สีดำที่ดูเหมือนเคลื่อนไหวได้ดวงตาของนางเปล่งประกายสีแดงราวกับเปลวไฟเทพีแห่งเงามืดหัวเราะเย้ยหยันและส่งกองทัพเงามืดเข้าโจมตีศรีนาทีใช้พลังน้ำศักดิ์สิทธิ์สร้างกระแสน้ำที่เปล่งประกายแสงป้องกันและโจมตีการตอบโต้อย่างเฉียบขาดแต่เทพีไม่ได้หวั่นเกรงนางใช้พลังสร้างหมอกดำหนาแน่นและเปลี่ยนห้องโถงให้กลายเป็นเขาวงกฏแห่งความมืดศรีนาทีหลับตาลงตั้งสมาธิเพื่อเชื่อมโยงกับสายน้ำที่อยู่รอบตัวเขาใช้พลังแห่งจิตและหัวใจบริสุทธิ์ของเขาเป็นเข็มทิศและพบจุดอ่อนของเทพีในที่สุดนั่นคือแก่นพลังของนางเขาเรียกพลังน้ำที่ใสสะอาดจากใต้พิภพสายน้ำพุ่งทะยานขึ้นราวกับมังกรสีฟ้าสาดกระจายแสงสว่างไปทั่วห้องโถงน้ำศักดิ์สิทธิ์ซัดกระแทกเข้ากับเงามืดจนแตกกระจายเป็นเสียงกรีดร้องของเทพีดังขึ้นก่อนที่ร่างของนางจะสลายกลายเป็นเท่าธุลีเมื่อความมืดสิ้นสุดลงแสงสว่างก็กลับคืนสู่ศาลเจ้า
สีนาทีเดินออกจากอุโมงค์ท่ามกลางเสียงลมพัดอ่อนโยนและดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงสดใสผู้คนในสีคีรีนครต่างรับรู้ถึงการปลดปล่อยครั้งสุดท้ายพวกเขากลับมามีความหวังและเริ่มต้นชีวิตใหม่สีนาทีกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าและความบริสุทธิ์พระราชาประกาศยกย่องเขาในฐานะผู้สืบทอดราชบัลลังก์แห่งสีคีรีนครในค่ำคืนที่ดวงดาวพร่างพรายสีนาทียืนอยู่ริมแม่น้ำเขาจดจำคำสอนของพระฤาษีนาทีเทพและเสียงของแม่ที่เปี่ยมด้วยความรักสายน้ำสะท้อนภาพของชายหนุ่มผู้กล้าหาญผู้เลือกเดินในเส้นทางแห่งการเสียสละและคุณธรรมและสายน้ำก็ยังคงไหลรินต่อไปและนี่ก็คือเรื่องราวของสีนาทีที่ทางเรานำเอามาฝากในวันนี้นะคะถ้าชื่นชอบเนื้อหาในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะนอกจากนี้หากเพื่อนๆอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติมก็สามารถส่งเป็นซุปเปอร์แตงมาได้เลยค่ะทุกกำลังใจที่ได้รับจะถูกนำไปพัฒนาช่องให้ดียิ่งขึ้นหากมีเรื่องราวหรือหัวข้อที่อยากให้เรานำมาเล่าในครั้งหน้าสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะทางช่องจะอ่านและตอบทุกความคิดเห็นและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณและสวัสดีค่ะ